สวัสดีครับผมวิทย์นาวีนะครับวันนี้จะมารีวิวให้ดูครับว่าสไลด์ก๊อกนะครับเตรียมเนื้องานที่จะชุบโครเมียมนะครับสวยๆเลยสีเดิมตัวนี้เป็นสีเซราโคสนะครับซึ่งลอกสียากมากใช้น้ำยาสีหลายยี่ห้อเลยครับลอกไม่ได้นะครับเพราะว่าสีเขาเป็นสีน่าจะเป็นเซรามิกนะครับน่าจะใช่นะฮะก็คือว่ามันทนความร้อนได้สูงครับซึ่งไม่มีรอยถลอกเลยนะครับลอกไม่ได้เลยก็เลยส่งยิงทรายครับได้เนื้องานออกมาแล้วเตรียมเนื้องานที่จะชุบโครเมียมนะครับเดี๋ยวเสร็จจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าต้องออกมาสวยแน่นอนสไลด์ตัวนี้สุดยอดโอเคครับผมเดี๋ยวชุบเสร็จรอดูกันสวัสดีครับขวานยังปักอยู่กลางหลังหันไปใช่ใครที่ไหนเพื่อนรักแม่งยิ้มให้พร้อมกับมือที่ยังจับคาตรงที่ด้ามขวานเสียเพื่อนให้แฟนเสียคนรักให้เพื่อนสนิทอย่างสนุกสนานไอ้เพื่อนแม่งก็สุดแสบเป็นเฮียอะไรของแม่งต้องมาแย่งคนอื่นเขาบัดศพออกไปหางานแม่งก็ถูกปฏิเสธก็สภาพอย่างแม่งเขาก็ต้องปฏิเสธชีวิตแม่งฟักตับมึงจะทำยังไงดีวะไอ้สัตว์คิดอยากจะตายในที่สุด Never give up Never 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 fall Ever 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 Now do that do that do that Never give up Never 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 fall Ever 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 Now มันคิดแล้วท้อแล้วคิดจะพอแล้วคิดจะถอยถ้าสมอเรือเพราะพายุที่สาดเขาถมกูถามหน่อยใครในโลกไม่เคยพ่ายกลัวเลยวะเกิดเป็นลูกผู้ชายต้องลงอีกสักกี่ทีมันก็แค่เรื่องธรรมดาอยู่ที่จะมองขึ้นไปข้างหน้า